เราก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาเล่นน้ำตกโตลาดกันครับทุกคนชุบความลึกก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสบายครับทุกคนว้าวด้านบนของหน้าผาน้ำตกโตนหมากลนะครับทุกคนเราก็จะไหลเข้าสู่ข้างบนลงมาเบื้องล่างนะครับประมาณนี้ครับด้านบนครับ